คุณรู้หรือไม่ว่าใต้พื้นรถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งที่วิ่งอยู่บนถนนในทุกวันนี้อาจมีเซลล์แบตเตอรี่ซ่อนอยู่มากกว่า 7,000 เซลล์ เซลล์เล็กๆเหล่านี้ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบทุกครั้งที่คุณเหยียบคันเร่งทุกครั้งที่คุณชาร์จไฟและทุกครั้งที่รถพาคุณเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยแต่ในทางทฤษฎีหากมีเซลล์เพียงเซลล์เดียวเกิดความผิดปกติมันอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิกิริยาลูกโซ่ที่รุนแรงพอจะทำลายแบตเตอรี่ทั้งชุดได้และนี่คือเหตุผลที่เหตุการณ์ไฟไหม้ Volvo EX30 ในประเทศไทยกลายเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาสำหรับบางคนมันคือหลักฐานว่ารถยนต์ไฟฟ้าอาจจะยังไม่ปลอดภัยสำหรับบางคนมันเป็นเพียงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้กับเทคโนโลยีทุกประเภทแต่สำหรับวิศวกรแบตเตอรี่ทั่วโลกเหตุการณ์นี้สะท้อนปัญหาที่พวกเขากังวลมาตลอดหลายปีเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของรถหนึ่งคันแต่มันเกี่ยวข้องกับหัวใจสำคัญที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าทุกคันบนโลกนั่นก็คือแบตเตอรี่และวันนี้เราจะไปดูว่าแท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกับ Volvo EX30 และแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าทำงานอย่างไรทำไมผู้ผลิตระดับโลกถึงยอมเรียกคืนรถนับหมื่นคันและอนาคตของรถ EV จะปลอดภัยกว่าที่เป็นอยู่ในวันนี้หรือไม่เหตุการณ์ EX30 ไม่ใช่แค่ข่าวไฟไหม้ธรรมดาหากมองผิวเผินเหตุการณ์นี้อาจจะดูเหมือนข่าวรถยนต์ไฟไหม้ทั่วไปแต่ความจริงแล้วมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจกว่านั้นมากก่อนเกิดเหตุในประเทศไทย Volvo ได้เรียกคืนรถ EX30 มากกว่า 40,000 คันทั่วโลกหลังพบความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่บางล็อตการผลิตบริษัทถึงขั้นแนะนำให้เจ้าของรถบางคันชาร์จแบตเตอรี่ไม่เกิน 70% จนกว่าจะได้รับการเปลี่ยนโมดูลแบตเตอรี่ใหม่สำหรับคนทั่วไปนี่อาจฟังดูเป็นมาตรการป้องกันตามปกติแต่สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์การที่ผู้ผลิตระดับโลกยอมเรียกคืนรถจำนวนมากขนาดนี้หมายความว่าพวกเขามองเห็นความเสี่ยงที่ไม่ควรถูกมองข้ามหลายคนมักคิดว่าแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าคือแบตเตอรี่ก้อนใหญ่เพียงก้อนเดียวแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคล้ายกับอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่เสียมากกว่าลองจินตนาการถึงอาคารหลังหนึ่งที่มีห้องพักหลายพันห้องแต่ละห้องคือเซลล์แบตเตอรี่ห้องเหล่านี้ถูกรวมกันเป็นชั้นและชั้นต่างๆถูกรวมกันเป็นอาคารและอาคารทั้งหมดกลายเป็นแบตเตอรี่1ชุดนั่นหมายความว่าแม้เซลล์ส่วนใหญ่จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบหากมีห้องใดห้องหนึ่งเกิดปัญหาผลกระทบอาจลุกลามไปยังห้องอื่นได้นี่คือความท้าทายที่ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกกำลังเผชิญเพราะยิ่งแบตเตอรี่มีขนาดใหญ่ขึ้นยิ่งเก็บพลังงานได้มากขึ้นความรับผิดชอบในการควบคุมความปลอดภัยก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยเมื่อพูดถึงไฟไหม้รถ EV มีคำหนึ่งที่วิศวกรทุกคนรู้จักดีนั่นคือคำว่า Thermal Runaway ในโลกของแบตเตอรี่นี่คือสถานการณ์ที่ทุกคนหวาดกลัวที่สุดลองนึกภาพโดมิโนที่ตั้งเรียงกันเป็นพันตัวหากตัวแรกล้มตัวถัดไปก็จะล้มตามและล้มต่อเนื่องไปเรื่อยๆ Thermal Runaway ก็ทำงานในลักษณะเดียวกันเมื่อเซลล์หนึ่งเกิดความเสียหายภายในอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นความร้อนที่เกิดขึ้นจะไปกระตุ้นเซลล์ข้างเคียงจากนั้นเซลล์ข้างเคียงก็จะร้อนขึ้นตามและปฏิกิริยานี้จะขยายตัวเป็นลูกโซ่อย่างรวดเร็วนี่คือเหตุผลที่ผู้ผลิตรถยนต์ลงทุนมหาศาลกับระบบระบายความร้อนเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิและระบบการจัดการแบตเตอรี่หรือ Battery Management System เพราะหน้าที่ของระบบเหล่านี้คือการหยุดโดมิโนตัวแรกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปหลายคนเข้าใจว่ารถ EV อันตรายกว่าเพราะเห็นข่าวไฟไหม้บ่อยแต่ในความจริงซับซ้อนกว่านั้นในหลายประเทศสถิติพบว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปยังคงเกิดเหตุไฟไหม้มากกว่ารถ EV เหตุผลก็ตรงไปตรงมารถน้ำมันมีเชื้อเพลิงไวไฟอยู่ในระบบตลอดเวลาและมีชิ้นส่วนที่สร้างความร้อนจำนวนมากอย่างไรก็ตามเมื่อรถ EV เกิดไฟไหม้ขึ้นจริงลักษณะของไฟจะแตกต่างออกไปไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนสามารถสร้างอุณหภูมิสูงกว่า 1,000 องศาเซลเซียสร้อนกว่าลาวาจากภูเขาไฟหลายประเภทและที่สำคัญที่สุดต่อให้เปลวไฟด้านนอกดับลงแล้วปฏิกิริยาภายในแบตเตอรี่อาจจะยังดำเนินต่อไปในบางกรณีรถที่ถูกดับไฟแล้วสามารถกลับมาปะทุซ้ำได้อีกหลายชั่วโมงหลังจากนั้นนี่คือเหตุผลที่หน่วยดับเพลิงทั่วโลกต้องปรับวิธีการรับมือกับรถ EV ใหม่ทั้งหมดการเรียกคืนรถกว่า 40,000 คันไม่ใช่เรื่องเล็กเบื้องหลังตัวเลขนี้คือค่าใช้จ่ายมหาศาลทั้งค่าขนส่งค่าแรงค่าอะไหล่และต้นทุนด้านชื่อเสียงแต่ถึงอย่างนั้น Volvo ก็ยังเลือกที่จะดำเนินการเพราะในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคมีค่ามากกว่าต้นทุนการซ่อมลองคิดดูว่าหากบริษัทเพิกเฉยต่อความเสี่ยงแล้วเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกความเสียหายที่ตามมาอาจสูงกว่าหลายเท่าดังนั้นในมุมหนึ่งการเรียกคืนรถครั้งนี้จึงไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวแต่อาจเป็นตัวอย่างของระบบความปลอดภัยที่ทำงานตามหน้าที่
นั่นคือการค้นหาปัญหาให้เจอและแก้ไขก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายแรงในวงกว้างข่าวดีคือผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลกตระหนักถึงปัญหานี้มานานแล้วปัจจุบันมีการแข่งขันอย่างหนักในการพัฒนาแบตเตอรี่รุ่นใหม่ไม่ใช่เพียงเพื่อให้วิ่งได้ไกลขึ้นแต่เพื่อให้ปลอดภัยขึ้นด้วยเราเริ่มเห็นการใช้แบตเตอรี่ LFP มากขึ้นซึ่งมีเสถียรภาพทางความร้อนดีกว่าแบตเตอรี่บางประเภทในขณะเดียวกันเทคโนโลยี Semi Solid State และ Solid State Battery ก็กำลังถูกพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วนักวิจัยหลายคนเชื่อว่าภายใน1 ทศวรรษข้างหน้าความเสี่ยงจาก Thermal Runaway จะลดลงอย่างมากเช่นเดียวกับที่เครื่องบินในปัจจุบันปลอดภัยกว่าสมัยเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการบินรถยนต์ไฟฟ้าก็กำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้และพัฒนาเช่นเดียวกันท้ายที่สุดแล้วเหตุการณ์ Volvo EX30 ไม่ได้พิสูจน์ว่ารถยนต์ไฟฟ้าอันตรายและก็ไม่ได้พิสูจน์ว่ารถยนต์ไฟฟ้าปลอดภัย 100% เช่นกันแต่สิ่งที่เหตุการณ์นี้กำลังบอกเราก็คือทุกเทคโนโลยีมีความเสี่ยงแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือวิธีการจัดการกับความเสี่ยงเหล่านั้นในอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าอาจกลายเป็นยานพาหนะหลักของโลกแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นอุตสาหกรรมทั้งหมดจำเป็นต้องพิสูจน์ให้ผู้บริโภคเห็นว่าแบตเตอรี่ที่เป็นหัวใจของรถ EV นั้นสามารถปลอดภัยเชื่อถือได้และรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้จริงๆแล้วคุณล่ะคะเหตุการณ์ Volvo EX30 ครั้งนี้ทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับรถ EV หรือไม่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ